สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุสุขนมาด้วยค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นี่ส้มตำทะเลนะคะพี่น้องทะเลก็จะมีกุ้งมีหอยแครงนะคะ แล้วก็มีแซลมอนเด้อค่ะพี่น้องคะมีหนวดหมึกน้ำพี่น้องค่ะผักเครื่องเคียงก็จะมีมะระขีนกนะคะพี่น้องและดิบแครอทนะคะพี่น้องค่ะมาจ้ามาขอยนึกซื้อผักมาออกมื้อนี้มาอยู่เพจกินแซ่บกินนัวนะคะมาแทนนั่นลูกสะใภ้แม่ๆเด้อค่ะเด้อแซ่บเพิ่มกรอบเพิ่มขมพักน้ำนัวเผ็ดๆใส่พี่น้องกินน้ำกันค่ะหอยแครงแมงวันมากวนเจ้าชีพี่น้องโอ้ตำใส่พริกแข็งนี่เผ็ดคักเนาะค่ะเนาะเผ็ดหอมแต่ว่าแซ่บแซ่บค่ะเอาแล้วมื้อนี้รสก็ได้แท้แซลมอนตอนไงหนาสมกับผู้หันแบบพาดมึงกลุ่มตัวนี้ไหมเหยียบบักพริกเอาเทิงเผ็ดเทิงนัวเทิงขมไปพร้อมๆกันพี่น้องเอาได้ค่ะเด้อ
ลมอนฉ่ำๆพี่น้องเงินขึ้นน้ำฝากเที่ยงหอยเขาแข้งหรือว่าเที่ยงอย่างอยากเลยผมอย่างนี้แซ่บพี่น้องเอาทำเนียนเนาะข้าวหอมปากหอมคอแซ่บเหมือนกันพี่น้องค่ะนั่นแหละผู้ใดอยากจวดอยากแซ่บกะจัดเด้อกับพี่น้องค่ะเผ็ดๆนัวนะคะจะกินของทะเลของดิบของดองแบบนี้นะคะรสจัดปลาร้านัวๆหอมๆนะคะพริกแห้งๆแบบว่าเลือดเพอร์เฟกต์นะคะแล้วก็ผู้ใดอยากจะลองกินมาลากิโนกะเฮ็ดจัดไปพี่น้องค่ะมันค่อยกลืนได้เด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้นะคะกะมากินให้พี่น้องเมืองอยู่เพจกินแซ่บกินนัวนะคะพบกันคลิปหน้าเด้อค่ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า